หน้าจอเรือนไม้ Honda Civic FD ของคุณพี่หนุ่มนำมาซ่อมสาขา 2 อำเภอเมืองด้วยอาการหน้าจอเรือนไม้ตัวบนดับถอดเรือนไม้ออกจากตัวรถจ่ายแรงดันไฟเทสบนโต๊ะซ่อมก่อนที่จะซ่อมสรุปได้ว่าหน้าจอเรือนไม้ตัวบนดับและกินกระแสผิดเพี้ยนนิดหน่อยรุ่นนี้เราจะซ่อมพร้อมกันทั้ง2เรือนถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไม้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อมจ่ายแรงดันไฟสรุปได้ว่ากระแสปกติประกอบหน้าจอเรือนไม้และแอดจัดเข็มเสร็จเรียบร้อยเทสเข็มทุกเข็มใช้งานได้ปกติไฟทุกดวงติดปกติปริมาณน้ำมันและความร้อนขึ้นปกติไม่มีดวงไหนขาดติดตั้งหน้าจอเรือนไม้กับตัวรถเปิดสวิตช์กุญแจหน้าจอเรือนไม้ติดปกติสตาร์ทเครื่องยนต์เข็มใช้งานได้ปกติปริมาณน้ำมันติดปกติความร้อนใช้งานได้ปกติ